มาดูนี่นะคะ พุทธรักษา ต้นนี้น้องเป็นพุทธรักษาด่าง นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดหน่อเขากัน นี่ ให้ดู หน่อนี้ลายสวยมาก นี่เดี๋ยวน้องโตได้ที่แล้วนะคะ เห็นไหม ด่างสวยมาก มาลุ้นกันนะ เพราะว่ามีดเรามันเล็กด้วยแหละ พึบ พึบ ได้มาแล้ว โอเค นี่ราก ขอดูหน้าใบอีกรอบ ดูหน้าใบ โอเค โอเค